Visco Technology พร้อมให้บริการตรวจสอบลักษณะภายนอกแบบอัตโนมัติหลากหลายรูปแบบจากซอฟต์แวร์ประมวลผลภาพก่อนอื่นเราต้องขอรับข้อมูลตัวอย่างภาพชิ้นงานที่ใช้ในการตรวจสอบเพื่อดำเนินการจำลองระบบประมวลผลภาพอย่างถูกต้องหากมีข้อมูลภาพตัวอย่างไม่เพียงพอซอฟต์แวร์อาจไม่สามารถประมวลผลหาจุดที่เป็นงานตำหนิได้อย่างครบถ้วนหรืออาจชี้จุดพลาดเนื่องจากซอฟต์แวร์ไม่สามารถประมวลผลได้ว่าลักษณะแบบใดเข้าข่ายชิ้นงานที่มีตำหนิเพื่อป้องกันปัญหาดังกล่าวเงื่อนไขด้านแสงไฟจึงเข้ามามีบทบาทอย่างมากการใช้แสงไฟให้เหมาะสมกับรอยตำหนิแต่ละรูปแบบจะช่วยให้ซอฟต์แวร์เก็บภาพรอยตำหนิได้อย่างชัดเจนและง่ายดายมากยิ่งขึ้นเราใส่ใจในขั้นตอนการคัดเลือกอุปกรณ์แสงเป็นอย่างยิ่งในทุกกระบวนการตรวจสอบการพิจารณาเลือกแสงจะขึ้นอยู่กับขนาดของรอยตำหนิและประเภทวัสดุเราพิถีพิถันในการคัดเลือกองค์ประกอบต่างๆเช่นจำนวนและประเภทของกล้องหรือเลนส์รูปทรงและขนาดไฟจำนวนที่ติดตั้งระยะห่างและมุมฉายแสงนอกจากนี้เรายังพิจารณาถึงความเป็นไปได้ในการตรวจสอบหน้าลายผลิตไม่จำเป็นต้องวางชิ้นงานบนโต๊ะเท่านั้นเมื่อลงรายละเอียดเกี่ยวกับเงื่อนไขด้านแสงอย่างรอบคอบเช่นนี้การประมวลผลภาพจึงมีความแม่นยำสามารถตรวจสอบชิ้นงานได้ตรงตามความต้องการของลูกค้ากาโซฮิโตซุจิเส้นทางแห่งภาพ VTV 9000 มาพร้อมแอปพลิเคชันสำหรับการตรวจสอบหลากหลายรูปแบบจากการประยุกต์ใช้องค์ความรู้เรื่องเทคโนโลยีแสง